สวัสดีค่ะทุกคนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมามีเวลาว่างเลยแวะไปกางเต็นท์นอนที่เขาใหญ่มาค่ะก็เลยจะเอาภาพบรรยากาศรวมๆมาให้ชมกันค่ะแล้วก็ในวันที่ไปมีโอกาสได้เจอโขลงช้างของแม่หูรูด้วยค่ะเป็นภาพบรรยากาศขณะเดินเล่นกินหญ้าเล่นโป่งรวมถึงลงแช่น้ำด้วยค่ะช่วงครึ่งหลังของคลิปนี้ก็จะจัดเต็มไปด้วยบรรยากาศของโขลงช้างแม่หูรูนะคะแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้รีวิวรายละเอียดอะไรมากนักนะคะถ้าใครอยากจะชมข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับลานกางเต็นท์บ้านพักอุทยานเส้นทางหรือจุดท่องเที่ยวต่างๆสามารถเข้าไปรับชมได้ใน EP ที่ 88 และ EP ที่ 112 ค่ะพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ